เลยว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยฆาตกรเดินผ่านนี่นี่นะครับเราไม่ช่วยหรอกแต่ก็ช่วยหน่อยสักนิดเกมนี้มันต้องใช้มันสมองกับอย่างนี้สำเร็จได้ตังค์มา5 บาทผมเป็นเชลสตี้ตัวเชฟอุ้ยจอนดูน่ากลัวอุ้ยอย่าเขาพี่ชายอย่าอุ้ยอ่ะตายงั้นอืมถัดมานะครับถัดมาเดี๋ยวทุกคนเบื่อทุกคนเบื่อนะครับนี่ครับเต้นต่อเต้นต่อไปเต้นที่เต้นแบบไม่หยุดฆาตกรอี้ตายไปแล้ว2 คนอุ้ยอุ้ยอ๋อนึกว่าฆาตกรเท่าไหร่กลัวหมดอู้เอาไงล่ะมันจะพาไปไหนอ่ะตามเข้าไปก่อนอุ้ยตัวนี้มีเครื่องปั่นไฟได้แล้วครับขอซ่อมด้วยเอาดูเขาให้โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเอ้ยตายอีกแล้วมันก็เต้นเหรออืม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 แล้วก็มาดูเขาเล่นทุกคนคิดว่าคนนี้เล่นกากไหมโอ้ยอืมอืมอีก40 กว่าวิเออเอาวิ่งดิวิ่งหนีวิ่งให้ตีนแตกวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนโคคาโคล่าก็อย่าเอาเฮ้ยวิ่งดิอ้าวเอาวิ่งเฮ้ยเอาเต้นแอคดิเอาหมอนี่เอาเออเฮ้ยรอดชีวิตคนเดียวเหรอตึงเกินอ่ะเดี๋ยวผมก็เต้นรอเหมือนเดิมแต่แบบแต่อุ้ยเอ้าแล้วตายได้ไงก่อนเต้เต้อุ้ยอีก16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เริ่มเกมตอนนี้เป็นเจสันผมก็เป็นเชลสกี้เหมือนเดิมเป็นเชฟด้วยผมชอบสกินนี้ผมอยากเป็นอีเก๋เดี๋ยวโดนกระทะยานะโดนกระทะยาไปปิ้งโดนกระทะยาไปอ้ายวิ่งหนีก่อนโอ้ย
หาเหลือ4 คนสุดท้ายรวมผมด้วยเป็น4ก็ถูกต้องมันอยู่ไหนวะอยากโดนกระทะยายหรือเปล่าอืม2 นาทีสุดท้ายทุกคนคิดว่าผมจะชนะหรือเปล่าโอ้เย่เหลือ2 คนสุดท้ายเฮ้ยอันตรายโอ้ต้องวิ่งละโอ้ยเหลือผมคนสุดท้ายตายหมดเลยโอ้โยได้โปรดอย่าฆ่าฉันได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยอย่าฆ่าได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยอ่าโอ้ยโอ้ยขอร้องอย่าฆ่าเลยขอร้องเลยอย่านะอันตรายมาเล่นแค่อยากได้ตังค์เฉยๆโยอย่านะอย่านะอืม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 ไอ้ขี้โกงเออไอ้คอควายขี้โกงไอ้คอควายได้เจอแน่ไอ้คอควายไอ้คอควายไอ้คนทรยศอ่ารอบนี้เป็นผมเองเจอแน่ไอ้คนที่มันฆ่าผมเจอแน่เดี๋ยวเหอะอืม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 โอ้ยวิ่งช้าเกินพ่อแม่พี่น้องช้าจังอืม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 โอ้ยมันอยู่ไหนต้องตามหามันก่อนอืมใครนะไม่ใช่คนที่เราตามหาคนละคนอ้าวเจอแล้วชิบะโอ้ยน้ำจะแตกไม่ใช่โดนเข้าไปดิ